วัสดีค่ะมาพบกับรายการเสียงตามสายวันนี้อยู่กับดิฉันนางสาววิริยาพรศรีวิไลนักศึกษาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ชั้นปีที่ 4 คณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ5สมุนไพรใกล้ตัวแก้หวัดค่ะอาการหวัดเป็นอาการยอดฮิตของใครหลายๆคนยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอาจทำให้มีอาการหวัดได้ง่ายขึ้นค่ะดิฉันมีเคล็ดลับที่ช่วยให้หายหวัดด้วย5สมุนไพรแก้หวัดที่เป็นวัตถุดิบในห้องครัวมาฝากกันนะคะ ในห้องครัวของคนไทยส่วนใหญ่จะมีสมุนไพรไว้ใช้ประกอบอาหาร นอกจากจะชูรสชาติของอาหารแล้วยังสามารถช่วยลดอาการหวัดได้อีกด้วยค่ะ เรามาเริ่มที่สมุนไพรตัวแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือกะเพรากะเพราเป็นสมุนไพรที่คนไทยและคนอินเดียนิยมใช้แก้ไอแก้ปัญหาระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหารเช่นท้องอืดท้องเฟ้อมีสรรพคุณช่วยเสริมภูมิคุ้มกันทางร่างกายให้แข็งแรงรวมถึงมีสารต้านอนุมูลอิสระกลิ่นและรสของใบกะเพรานั้นช่วยดับกลิ่นคาวและชูรสของอาหารค่ะโดยวิธีการแก้หวัดให้นำเอาใบกะเพราสด1-2 กำมือใส่น้ำพอท่วมค่ะโดยต้มจนให้เหลือน้ำเพียงครึ่งหนึ่งค่ะจากนั้นนำน้ำมาดื่มโดยดื่มวันละ2-3 แก้วค่ะและดื่มไปเรื่อยๆจนกว่ามีอาการจะดีขึ้นค่ะการต้มใช้เพียงครั้งเดียวไม่ควรต้มซ้ำค่ะและใบกะเพรายังเป็นวัตถุดิบที่นำมาทำเมนูอาหารได้ค่ะเช่นผัดกะเพราค่ะ ตัวที่2ก็คือตะไคร้ค่ะ เป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม เพราะมีน้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เรียกว่ายูจินอลค่ะ คนไทยโบราณนิยมนำมาเป็นสมุนไพรแก้หวัดคัดจมูกปวดศีรษะช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยทำให้นอนหลับสบายและผ่อนคลายความเครียดค่ะโดยวิธีการแก้หวัดให้นำเอาต้นตะไคร้มาทุบบุกให้แตก3-4 ต้นค่ะนำมาต้มกับน้ำเปล่า1 ลิตร ให้เดือดแล้วยกลงค่ะรินเอาแต่น้ำมาจิบบ่อยๆตลอดทั้งวันค่ะเพราะตะไคร้ก็เป็นสมุนไพรแก้ขัดอาการคัดจมูกได้ผลดีเช่นกันค่ะแถมยังช่วยแก้อาการน้ำมูกไหลจากหวัดได้อีกด้วยค่ะอีกทั้งต้นตะไคร้ยังเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารเช่นต้มยำค่ะ ตัวที่3นะคะก็คือกระเทียมค่ะเป็นพืชที่นิยมใช้รักษาหวัดมาอย่างยาวนานเพราะเชื่อว่ากระเทียมอาจมีคุณสมบัติต้านเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียค่ะโดยวิธีการแก้หวัดด้วยกระเทียมให้นำกระเทียมมาปอกเปลือกและสับให้ละเอียดจากนั้นรับประทานแบบสดๆได้เลยค่ะโดยแต่ต้องไม่ทานมากจนเกินไปนะคะและไม่ควรทานในตอนที่ท้องว่างค่ะเพราะอาจทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ค่ะ แล้วกระเทียมยังเป็นส่วนประกอบของเมนูอาหารอีกหลายๆเมนูนะคะ เช่น หมูทอดกระเทียม ข้าวผัดผัก และเมนูน้ำพริกต่างๆค่ะ เรามาต่อกันที่สมุนไพรตัวที่ 4กันเลยนะคะ นั่นก็คือขิงค่ะ ขิงเป็นสมุนไพรและเครื่องเทศสารพัดประโยชน์ นอกจากจะช่วยให้อาหารหอมชวนรับประทานแล้วนะคะ ยังช่วยดับกลิ่นคาว คนทั่วโลกส่วนใหญ่ใช้ขิงเป็นสมุนไพรในการแก้หวัดและแก้ไอค่ะ เพราะในขิงมีสารพฤกษเคมีหลายชนิดที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ และมีการทดลองพบว่าน้ำขิงต้มทำให้เม็ดเลือดขาวชนิดแมคโครฟาจจับกินไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้ดีขึ้นค่ะ โดยวิธีการแก้หวัดให้นำขิงแก่1 แง่งมาหั่นเป็นแว่นบาง จากนั้นนำมาต้มกับน้ำเปล่า1 ลิตร โดยต้มประมาณ5 นาที แล้วตักเอาขิงออกค่ะ เอาแต่น้ำขิงมาดื่มขณะอุ่นๆค่ะ โดยดื่มครั้งละ1 แก้วเช้ากลางวันและเย็นค่ะน้ำขิงจะช่วยทำให้อาการหวัดดีขึ้นค่ะนอกจากนี้ขิงยังเป็นส่วนประกอบของเมนูอาหารอีกหลายๆเมนูค่ะเช่นไก่ผัดขิงหมูผัดขิงปลากระพงต้มขิงบัวลอยน้ำขิงค่ะและสมุนไพรตัวสุดท้ายตัวที่ 5ก็คือหอมแดงค่ะในหอมแดงมีน้ำมันอะลิลิกไดไฟไซด์
ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นน้ำมันหอมระเหย การสูดกลิ่นน้ำมันหอมระเหยชนิดนี้นะคะ ช่วยรักษาอาการหวัดแบบไม่มีไข้ค่ะ มีฤทธิ์ในการต้านสารแปลกปลอมต่างๆ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้นี่เองนะคะ จึงได้นำเอาหัวหอมทั้งหอมใหญ่และหอมแดงค่ะ มาใช้ในการรักษาอาการหวัดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ นอกจากวิธีการสูดกลิ่นจากหัวหอมที่ทุบแล้วนะคะ ยังสามารถนำมาทำเมนูอาหารได้อีกด้วยค่ะ เช่น ซุปหัวหอม ต้มยำต่างๆ หรือหอมทอดค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอ 5 สมุนไพรใกล้ตัวแก้หวัดค่ะ ทุกท่านสามารถลองไปทำดูได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ดิฉันหวังว่าทุกท่านจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ห่างไกลจากอาการหวัดได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก www.maggie.to.th ค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ